เฮ้ยซื้อคีย์บอร์ดแถมแหนบปิ้งขยับได้ด้วยนี่ผมขยับได้เลยเลื่อนดูเลื่อนผมเลื่อนลบตรงนี้หมดเลยดีกว่าเปลี่ยนได้ประมาณ13โหมดเลยนะฮะไอโหมด RGB เนี่ยนะครับเร็วหน่อยช้าหน่อยช้าเร็วไปแล้วช้าโอเคครับและนี่แหละครับ The World First Keyboard แล้วก็จออยู่อันเดียวกันเคยเห็นมาก่อนนะครับโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปตัวนี้เราเคยเห็นว่าที่มันแบบแม่งมีจอข้างบนและมีจอข้างล่างนิดนึงนะฮะแต่อันนี้เป็นเหมือน external keyboard ที่มีจอมาด้วยในโลกนี้ถึงวันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่เขาเคลมว่าเป็น The World's First นะครับนี่ครับตัวนี้เลยครับปึ้งชื่อนี่คือแบบว่าสมิสีขาวสมิสีขาวนะฮะสมิสีขาวนะครับเป็นแบรนด์สำหรับผมค่อนข้างใหม่นะจำง่ายๆครับซีเห็นไหมฮะคำว่าซีแปลว่าทะเลนะขาวแปลว่าวัวสมินะฮะสามีทะเลแล้วก็วัวสมิสีขาวหรือจิมมี่สีขาวไปสืบแล้วนะครับว่าสมิสีขาวเนี่ยที่มาคือนี่ครับ Smiling สีขาวคือตัวนี้ครับก็คือตัวเนี้ยยิ้มอยู่นี่คือที่มาของโลโก้ครับผมว่าการออกแบบเนี่ยมันมาเป็นกล่องที่ค่อนข้างพรีเมียมทีเดียวนะครับ First Impression ปึ๊บเจอโฟมดำนี่แหละครับโอ้โหดูอ c เซสซอรี่ก่อนนะครับโอ้มีที่รองในกล่องนะครับมีผ้านี่มาให้ถุงผ้าก็โอเค simple นะครับเฮ้ยมีแหนบให้ดูเฮ้ยแหนบบีบสิวเนี่ยเฮ้ยซื้อคีย์บอร์ดแถมแหนบปิ้งถ้าเวลาจะดึงคีย์นะฮะง่ายๆนะครับนี่ฟึดยกขึ้นหลุดเลยไอ้คีย์นี่นะครับมันคือกลี้นะฟังมันเป็นสีฟ้านะครับมันมีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีแดงนี่ครับด้านหลังนะฮะเขียนว่า Make in China นะตรงนี้ก็ปรับ adjust ได้นะครับกันลื่นดูด้านหัวบ้างดีกว่านี่ฮะมีปุ่มอะไรบ้างนี่นะบวกลบปุ่ม power USB-C นะครับแล้วก็ USB ธรรมดา2อันตัวนี้เป็น RGB อย่างเท่ว่ะความสว่างหรือความเร็ว RGB ก็ปรับได้จากตรงนี้ด้วยนะครับปรับสว่างมืดตืดเร็วหน่อยช้าหน่อยช้าเร็วไปแล้วช้าโอเคครับเปลี่ยนโหมดก็ตอบสนองดีนะครับมีปุ่มช็อตคัทอย่างเช่นเร่งเสียงลดเสียงด้วยนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้เพย์ปุ๊บมิวได้นี่นะครับกดตรงนี้หมดเลยอันนี้โหมดมาอย่างนี้ปุ๊บเปลี่ยนได้เร็วมากเลยนะครับคีย์แคปก็ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับสบายเบอมีสาย USB-C 2 ด้านให้นะไอ้ที่รองแขนเนี่ยนุ่มโอเคแต่ไม่ได้พรีเมียมมากไอตัวนี้อัพให้จริงๆ 6.5 เต็ม 10มัน 12.6 นะ iPad ตัวใหม่ 2.9 ที่ 12.6 นะนี่ครับดูนี่คือจอ iPad ตัวใหญ่สุดนะฮะ 12.9 คือดูจากตะกี้นะครับ iPad มันดูเตี้ยกว่าใช่ไหมแต่เขาวัดนี้ครับเวลาวัดจอเนี่ยเขาจะใช้ทะแยงมุมขนาดนี้นะฮะตรงเนี้ยมาตรงเนี้ยปุ๊บ 12.6เวลาวัดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันยาวเขาบอกว่า plug and play เสียบแล้วเล่นเลยได้กับทั้ง Mac OS นะฮะแล้วก็ Windows มันเป็น touch screen ด้วยนะอันนี้มันไม่ใช่แค่เป็นจอเฉยมันเป็น touch screen ด้วยนะครับผมจะลองจิ้ม iPad เลยนะครับเอา iPad มาจิ้ม USB-C เลยนะครับ plug and play หรือเปล่าแบบโง่ๆไม่ได้เซตอัพเลยนะจิ้มปุ๊บจิ้มอยู่แล้วนะจิ้มล่างวะปึ๊บมันเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะดูมันมีจอ iPad ออกมาอย่างนี้จะทำให้เต็มจอได้ไหมเนี่ยคือถ้าเป็นคอมผมคิดว่ามันน่าจะเซตให้มันยาวๆได้นี่นะฮะต่อจาก iPad นี่นะครับ iPad มันนี่นะแล้วก็ลืดลากมานี่นะเดี๋ยวลองไปต่อคอมดีกว่าฮะคีย์บอร์ดอะไรหนักเท่า MacBook Pro เปิดขึ้นมาเลย Plug and Play นะจิ้มปุ๊บเกิดอะไรขึ้นกับตัวนี้นี่ผมเลื่อนเมาส์มานะดูนะนี่นะผมเลื่อนเมาส์ตรงนี้นะเลื่อนออกมาปุ๊บขวามือเห็นไหมเลื่อนโผล่เมาส์มานี่เลยเห็นไหมฮะนี่คือต่อกันแบบไม่ต้องลงเลยนะครับจิ้มแล้วมาเลยดู YouTube นะลากมาจอเล็กเลย1 2 3ออกนี่เลยจับได้ด้วยนะฮะ Play Pause เลยดูดินี่ Play Pause ตรงนี้ได้เลยนะฮะขยับได้ด้วยนี่ผมขยับได้เลยเป็นรอยง่ายมากตับตรงนี้ไปเอฟเฟกต์ตรงนี้นะฮะเฮ้ยเจ้าคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับไม่ต้องชาร์จแบตนะครับมันจะใช้ไฟจากคอมพิวเตอร์ของเรารันหน้าจอแล้วก็ตัว RGB ตัวนี้แหละซึ่งก็จะอาจจะกินไฟจากโน้ตบุ๊กเราเยอะขึ้นนิดหน่อยครับที่ชอบอย่างหนึ่งนะฮะคือพลั๊กและแม่งเพลย์เลยแล้วก็เล่นได้เลยโดยที่ผมแบบคู่มือไม่อ่านไม่รู้เรื่องเห็นไหมครับเวลาต่อไปในดิสเพลย์มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้แล้วฮะมันเป็นเหมือนจออันหนึ่งที่ไว้ข้างบนก็ได้แล้วถ้าทำงานอาจจะไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับมันก็เป็น2จอแบบนี้ใช่ไหมแต่พอปิดอันนี้ขึ้นมานะเดี๋ยวปิดให้ดูปิดปุ๊บโอ้โหมันออกจอนี้เลยนะครับพิมพ์เลยได้เลยนะครับพิมพ์ปื๊ดตะกี้ปรับอยู่ 50% นะฮะนี่เลยสว่างเต็มที่ก็ค่อนข้างสว่างทีเดียวนะครับมีสายอย่างเงี้ยให้นะครับที่ด้านหนึ่งเป็น USB-C และด้านหนึ่งเป็น HDMI แล้ว USB แบบละ2ตัวอาจจะไว้ต่อกับพวก PC นะครับคือถ้าใช้เมาส์ไปด้วยนี่นะฮะคือทำงานได้เลย
นี่คือเปิดไฟล์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะฮะจอเนี้ยมันประมาณ60เฮิร์ตซ์นะเพราะเดี๋ยวนี้มือถือมันก็120เฮิร์ตซ์ก็เยอะใช่ไหม60เฮิร์ตซ์ก็ไม่น่าเกลียดเพราะนี่มันไม่ใช่เป็นจอที่เล่นเกมไงเป็นจอเสริมขึ้นมานะครับทำงานนะและซูชั่นวัน1920คูณ515นะครับประมาณ Full HD อ่ะเดี๋ยวลองเปิดคลิป 8K ดูดีกว่านี่คลิป 8K น้องจิ๋วคลิป 8K นะครับเป็นไงบ้างโอ้โหน่าจะนั่งเพราะว่าตาใกล้ๆครับถ้าดูรูปก็นี่เลยนี่ดูสิความคมชัดของจอครับไม่ได้ว้าวหรอกสีสันก็ไม่ได้ดีมากนะฮะแอบจืดๆแต่มันเป็นตัวแรกของโลกไง เดี๋ยวจะลองทำงานบนนี้นะครับเปิดพรีเมียร์เลยดีกว่าเปิดพรีเมียร์เข้ามานะเลื่อนผมเลื่อนลบตรงนี้หมดเลยดีกว่าลบทิ้งแม่งหมดเลยไม่ชอบอ่ะตรงนี้ไม่ชอบอ่ะใช้มือตัดต่อเลยดีกว่าไม่มีใครเขาบ้ามาตัดตรงนี้หรอกนะมันเพิ่มจอแหละเวลาเราทำตัดโน้ตบุ๊กกับเวลาผมตัดคอมอย่างผมก็จะมีจอ2-3 จอใช่ไหมมันแน่นอนแต่เวลาออกไปข้างนอกเนี่ย Portable เราจะพกจอไปก็ลำบากใช่ไหมครับบางครั้งเราคีย์บอร์ดไปอันนึงเนี่ยมันเป็นเนื้อที่ทำให้เราทำงานได้มากขึ้นสมมติเราจะตัดนานๆเปิด YouTube ไม่ต้องกินจอหลักใช้จอตรงนี้เสริมเอานะครับแล้วก็ทำงานไปได้ด้วยนะครับสมมติเราจะลากเป็นไลบรารีก็ได้ไลบรารีนี่ลากมานี่เลยฮะลากมานี่เลยขยายจออย่างนี้เลยนะครับวะนี่แล้วเราก็จะมีที่เยอะขึ้นนะฮะก็ลากข้ามไปข้ามมาแบบนี้ปุ๊บปั๊บผมบิดฉามานานเห็นคอมตัวใหม่ๆเอเซอร์หรือ ASUS จำไม่ได้ที่มันมีที่มันแบบมีจออย่างเงี้ยแล้วมีจอตรงเนี้ยพับขึ้นมาอีกทีนึงผมแบบเฮ้ยเจ๋งว่าอยากได้อันนี้ก็คือ next best thing ไงทำงานไปด้วยดูหนังไปด้วยนี่ไงโอ้โหหรือจะดูหนัง2เรื่องไปพร้อมกันเลยดีกว่าเอาให้ไม่ต้องทำงานรู้เรื่องเลยดูเลย2เรื่องพร้อมกันนะครับแล้วก็ทำงานไปด้วยนะฮะนี่เลยทุกครั้งที่จิ้มครั้งแรกนะครับเป็นอย่างนี้เลยจิ้มครั้งแรกขึ้นมาโลโก้มานะครับก็เปลี่ยน wallpaper เล่นได้ฮะนี่เลยเปลี่ยนเป็นอันที่ชอบแล้วนะครับนี่ wallpaperตอนทำ Photoshop นี่นะครับอันนึงที่ผมไม่ชอบก็คือว่าปุ่มมันก็มีเยอะนะแต่ผมทำช็อตคัท Photoshop ไงคือ F1 ถึง F12 ผมใช้หมดทุกตัวนะฮะมาถึงตรงนี้F อยู่ไหนวะเจอปัญหาละคนที่ทำช็อตคัทต้องใช้ F เนี่ยมันเหมือนปุ่มไม่พอหรือเป็นคีย์บอร์ดบางเจ้ามันจะมีวิธีกดไม่รู้จะ assign ต่างหากได้หรือเปล่านะครับก็ปัญหาคือว่าปุ่ม F ไม่มีนะมันน่าจะมีปุ่มช็อตคัทอันนึงที่ทำให้มันใช้ F1 ถึง F12 ได้เสียดายมากเลยผมก็จะทำไม่เหมาะกับคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้นะครับพอใช้ช็อตคัทตลอดปุ่ม F ไม่หายไปไหนนะครับอยากจะใช้นะครับกดฟังก์ชันแล้วก็ได้เลยนะ F9 10 11 12นะบวกลบนี่ F11 12นะครับปุ่มไอ้ Windows นี่นะฮะก็คือปุ่ม Command สำหรับ Mac นะครับอันนี้เวลาต่อกับโทรศัพท์ Android Samsung นี่นะครับก็อย่าลืมเปิด Desktop Mode นะฮะ Dex ถึง Samsung เนี่ยก็ Dex Mode จึ๊ดนี่เลยก็ทัชสกรีนได้ดูเอาละครับมาพูดถึงสเปคที่น่าเบื่อกันบ้างนะฮะสเปคของมัน Contrast มัน 1,200:1 นะฮะตัวเนี้ยมีทั้งหมด71ปุ่มแต่ผมก็เซ็งว่ามันไม่มีปุ่ม F1 ถึง F12 ให้นะครับไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ไม่ต้องดาวน์โหลดอะไรนะครับสามารถใช้10นิ้วพร้อมกันได้นะครับในการทัชสกรีนแต่การตอบสนอง response เนี่ยมันก็ไม่ได้ลื่นเหมือนโทรศัพท์มือถือ Android หรือ iPhone นะราคาประมาณเท่าไหร่เหรออ้าวไว้สุดท้ายเลยราคาเท่านี้ประมาณ 14,000 กว่านะครับไม่ถึง 15,000 ดีเดี๋ยวใส่ลิงก์ข้างล่างให้นะครับใครสนใจเนี่ยไม่รู้จะสั่งยังไงเดี๋ยวไม่รู้จะเมืองไทยมีของเข้ามาหรือยังคุ้มไหมมันราคาไม่ถูกแต่สำหรับบางคนที่เป็นสายคีย์บอร์ดเนี่ยก็ต้องลองซื้อกันไปดูแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ประสบการณ์การทำงานถ้าใครมี Mac อยู่เนี่ยหรือ PC นะครับผมก็รู้สึกว่าใช้งานกับ Mac หรือ PC ที่เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยคุ้มกว่าไม่รู้จะใช้คอมเครื่องใหญ่ทำไมนะครับเพราะมันต่อจอง่ายอยู่แล้วมันอยู่ที่บ้านแต่เวลา Portable อยากได้จอเสริมเนี่ยมันเหมือนเอาจอพร้อมคีย์บอร์ด external ไปด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าสนเหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าจะแค่กิมมิคแต่ดีกว่าที่คิดนะครับแต่ยังไม่เพอร์เฟกต์นะฮะโดยรวมแล้วนะสำหรับ Product ที่เป็นอันแรกของโลกเนี่ยผมให้8 เต็ม 10เลยแต่ผมก็ติดเรื่องดีไซน์นิดหน่อยแหละเช่นพวกการออกแบบต่างๆเล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือเล็กๆน้อยๆชอบที่สุดคือการที่มันสามารถ compatible ง่ายมากเลยจิ้มปุ๊บเล่นได้เลยแล้วก็เป็นทัชสกรีนด้วยซึ่งผมคิดว่าคงไม่ได้ใช้ทัชสกรีนบ่อยหรอกถ้าเรามีเมาส์อยู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคล่องกว่าทัชสกรีนนี่เป็นเหมือนแบบกิมมิคแวะ play pause สมมติดู YouTube เนี่ยกด pause play หรืออะไรนิดหน่อยเพราะมันไม่ได้ลื่นเหมือนใช้มือถือและ iPad นะครับ recommend ไหมป้ายยาไหมก็ได้อยู่นะแต่ผมก็คิดว่าบางอย่างซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้แต่ตัวเนี้ยคิดว่าได้ใช้จริงใครสนใจเจ้าคีย์บอร์ดนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ใน Facebook ของ Smithy Cloud เลยขึ้นเว็บไซต์ IG ให้หมดเลยไปหาดูได้ครับถ้าส่งมาเมืองไทยส่งฟรีด้วยนะครับสับขายพี่ด้วยครับน้องสับขาย
ฝาก subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ กดกระดิ่งด้วยก็ดี ไปแล้ว ค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ชัดลึกก็ลองปรับดูชัดตื้นมันก็เรื่องของกูข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูคือสไตล์กู